สำหรับบทนี้นะคะเป็นเรื่องการวัดค่าการนำไฟฟ้าของสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะวัตถุประสงค์นี้ก็คือเราจะทำการวัดค่าการนำไฟฟ้าของสารละลายอิเล็กโทรไลต์4ชนิดนะคะวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราจะนำค่าการนำไฟฟ้าที่ได้ไปคำนวณหาค่าพื้นที่การแตกตัวของกรดอ่อนนะคะก็คือกรดอะซิติกนะคะสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่เราใช้วันนี้มี4ชนิดก็คืออันดับแรกคือสารละลายกรดอะซิติกนะคะสารละลายเกลือนะคะโซเดียมอะซิเตตและสารละลายเกลือโซเดียมคลอไรด์และสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะโดยที่สารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นชนิดสตรองอิเล็กโทรไลต์นะคะมีอยู่3ชนิดก็คือเกลือโซเดียมอะซิเตตนะคะแล้วก็เกลือโซเดียมคลอไรด์และกรดไฮโดรคลอริกนะคะสำหรับกรดอะซิติกจะเป็นวีคอิเล็กโทรไลต์สำหรับการเตรียมสารละลายนะคะเราจะทำการไดลูทสารที่เตรียมไว้ให้แล้วลงทุกครึ่งหนึ่งนะคะนั่นคือสารที่ห้องปฏิบัติการเตรียมไว้ให้คือความเข้มข้น10มิลลิโมลาร์นะคะเราจะทำการไดลูทสารลงเรื่อยๆจนกระทั่งได้ความเข้มข้นในขวดวัดปริมาตรทั้งหมด4ความเข้มข้นนะคะเพราะฉะนั้นในการทดลองนี้นักศึกษาจะมีสารละลายที่ความเข้มข้น5ความเข้มข้นอันดับแรกในการเตรียมสารละลายก็คือให้นักศึกษาทำการเทสารละลายจากขวดที่ห้องปฏิบัติการเตรียมไว้ให้นี้ลงในบิ๊กเกอร์ขนาด100มิลลิลิตรนะคะเทออกมาประมาณ50มิลลิลิตรจากนั้นนะคะให้ใช้ปิเป็ตขนาด50มิลลิลิตรทำการปิเป็ตสารจากนั้นนำสารที่ปิเป็ตได้ใส่ลงไปในขวดวัดปริมาตรขนาด100มิลลิลิตรนะคะเสร็จแล้วทำการปรับปริมาตรโดยใช้น้ำกลั่นจากนั้นนะคะทำการเขย่าสารให้เข้ากันสารในขวดนี้ที่ได้จะมีความเข้มข้นลดลงครึ่งหนึ่งจากที่ห้องปฏิบัติการเตรียมไว้ให้นะคะนั่นคือจะมีความเข้มข้น5มิลลิโมลาร์นะคะพอนักศึกษาได้สารที่5มิลลิโมลาร์แล้วให้ทำการเตรียมสารที่ความเข้มข้นลดลงไปครึ่งหนึ่งเรื่อยๆนั่นคือทำการปิเป็ตสารในขวดนี้ออกมาปริมาตร50มิลลิลิตรแล้วก็ทำการเจือจางสารด้วยน้ำกลั่นนะคะจนได้ขีดปริมาตรเท่ากับขวดวัดปริมาตรขนาด100มิลลิลิตรทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้สารที่ความเข้มข้นครบทั้งหมด4ความเข้มข้นจากที่นักศึกษาเตรียมสารละลายได้ทั้งหมด4ความเข้มข้นแล้วนะคะนั่นคือจากเริ่มต้นนะคะความเข้มข้นที่ห้องแลบเตรียมไว้ให้อยู่ในบิ๊กเกอร์นะคะความเข้มข้น10มิลลิโมลาร์เนาะนักศึกษาทำการไดลูทลงเรื่อยๆนะคะทุกๆครึ่งหนึ่งของความเข้มข้นจนกระทั่งได้ความเข้มข้น 0.63 มิลลิโมลาร์นะคะในขวดสุดท้ายนี้จากนั้นนะคะก่อนที่นักศึกษาจะนำไปวัดค่าการนำไฟฟ้าให้นักศึกษาเทสารจากขวดวัดปริมาตรนะคะลงไปในบิ๊กเกอร์ก่อนทั้ง4ความเข้มข้นเลยนะคะจากนั้นนะคะนักศึกษาอย่าลืมใช้กระดาษเลเบลนะคะเขียนแล้วก็เลเบลติดไว้ข้างบิ๊กเกอร์แต่ละบิ๊กเกอร์นะคะเพื่อป้องกันการวัดสลับความเข้มข้นกันนะคะลำดับถัดไปนะคะเราจะทำการวัดค่าการนำไฟฟ้าโดยใช้เครื่องคอนดักโตมิเตอร์นะคะอันดับแรกก่อนที่เราจะทำการวัดค่าการนำไฟฟ้าให้นักศึกษาทำการล้าง conductivity probe นะคะนี้โดยใช้น้ำกลั่นก่อนวิธีการล้างก็คือให้นักศึกษาทำการล้างโพรงที่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะโดยใช้น้ำกลั่นฉีดล้างที่ประมาณครึ่งหนึ่งของโพรงลงไปหลังจากนั้นเนี่ยให้ใช้น้ำกลั่นฉีดเข้าไปในหัววัดที่เป็นสีเงินนี้นะคะข้างในล้างด้วยน้ำกลั่นปริมาตรเยอะๆนะคะแล้วให้นักศึกษาใช้กระดาษทิชชู่นะคะซับเบาๆซับให้แห้งนะคะอันดับถัดไปนะคะเราจะทำการรีซีโร่เครื่องคอนดักโตมิเตอร์นะคะโดยให้ใช้ปากกาของเครื่องคอนดักโตมิเตอร์นี้นะคะทำการกดลงไปที่หน้าจอนะคะ1ครั้งเครื่องคอนดักโตมิเตอร์ที่หน้าจอจะแสดงเมนูตามนี้นะคะให้นักศึกษากดลงไปที่เมนู Zero อันนี้นะคะเครื่องคอนดักโตมิเตอร์นี้จะอ่านได้ค่า conductivity เท่ากับ0ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะคะ ที
นี้สำหรับการวัดค่าการนำไฟฟ้านะคะค่าการนำไฟฟ้าหรือว่าค่า conductivity นี้จะเปลี่ยนแปลงตามความเข้มข้นของสารและชนิดของสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะถ้านักศึกษาทำการวัดค่า conductivity แล้วค่าการนำไฟฟ้าของสารเปลี่ยนให้นักศึกษาทำการเปลี่ยนค่า range ของ conductometer นี้โดย range ที่ได้นะคะจะมีทั้งหมด3 range นี้สมมติว่าตอนนี้ถ้านักศึกษาทำการวัดสารละลายอิเล็กโทรไลต์ชนิดไหนแล้วเนี่ยค่าการนำไฟฟ้าอ่านได้ประมาณ190นะคะหรือว่านักศึกษาใช้ช่วง0 ถึง 200แล้วค่าอ่านได้ประมาณ190ให้นักศึกษาทำการเปลี่ยนเลนส์นี้ไปที่ช่วง0 ถึง 2,000โดยการกดสวิตช์นี้ลงมาข้างล่างนี้นะคะทีนี้ถ้านักศึกษาทำการวัดค่าการนำไฟฟ้าของสารไปเรื่อยๆแล้วค่าการนำไฟฟ้าอ่านได้ที่ประมาณ 1,950 เป็นต้นไปนะคะให้นักศึกษาทำการเปลี่ยนเลนส์ไปที่0 ถึง 20,000นะคะโดยการเลื่อนสวิตช์นี้ขึ้นนี้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นการวัดค่า conductivity แล้วนะคะเนื่องจากว่าการทดลองนี้เราใช้น้ำกลั่นนะคะเป็นตัวทำละลายเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนเลยเราจะทำการวัดค่า conductivity ของน้ำกลั่นนะคะโดยทำการจุ่ม conductivity probe นี้ลงไปในบิกเกอร์ที่บรรจุน้ำกลั่นนะคะจากนั้นให้นักศึกษาบันทึกค่า conductivity ของน้ำกลั่นไปนะคะวันนี้การทดลองนี้ที่อุณหภูมิวันนี้ได้ประมาณ 43.5 ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะคะจากนั้นนะคะถ้านักศึกษาจะทำการวัดสารละลายอิเล็กโทรไลต์นะคะให้วัดสารละลายอิเล็กโทรไลต์ที่ความเข้มข้นน้อยที่สุดก่อนคือ 0.63 มิลลิโมลาร์นะคะในวันนี้เนาะจากนั้นทำการอ่านค่า conductivity นะคะนี้สำหรับสารที่เป็นชนิดเดียวกันอย่างเช่นอันดับแรกถ้านักศึกษาทำการวัดสารละลายกรดอะซิติกนะคะถ้าเป็นชนิดเดียวกันก็คือกรดอะซิติกแต่ว่าความเข้มข้นเปลี่ยนให้นักศึกษาทำการวัดที่ความเข้มข้นน้อยที่สุดก่อนแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นไปทีละความเข้มข้นแต่ว่าระหว่างที่นักศึกษาทำการเปลี่ยนนะคะความเข้มข้นนี้นักศึกษาไม่ต้องทำการล้างโหลดนะคะวัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ความเข้มข้นที่มากที่สุดคือที่ 10 มิลลิโมลาร์ที่ห้องปฏิบัติการเตรียมไว้ให้นะคะแต่ว่าถ้านักศึกษาจะทำการเปลี่ยนชนิดของสารละลายอิเล็กโทรไลต์อย่างเช่นถ้านักศึกษาจะเปลี่ยนจากกรดอะซิติกที่ทำการวัดอยู่ตอนนี้เป็นเกลือโซเดียมอะซิเตตให้นักศึกษาทำการล้างโคลนด้วยน้ำกลั่นเยอะๆนะคะแล้วถึงจะทำการวัดสารละลายเกลือโซเดียมอะซิเตตที่ความเข้มข้นน้อยที่สุดตามลำดับนี้ไปเรื่อยๆทำการทดลองลักษณะเดียวกันแบบนี้จนกระทั่งวัดค่าการนำไฟฟ้าได้ครบทั้ง 4 อิเล็กโทรไลต์แล้วจากนั้นนำค่า conductivity ที่ได้ไปคำนวณนะคะเพื่อหาค่า Ka ของกรดอะซิติกต่อไป